กำพร้าผีไม้กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กชายยากจนคนหนึ่งพ่อแม่ได้เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเล็กทำให้เป็นกำพร้าต้องอาศัยอยู่กับญาติผู้หญิงใจร้ายคนหนึ่งญาติคนนี้ชอบใช้แรงงานเด็กทำให้กำพร้าต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อทำงานหลายอย่างทั้งแบกน้ำจากลำห้วยทำอาหารกวาดบ้านปลูกผักและเก็บผลไม้จากต้นสูงทุกครั้งที่กำพร้าทำผิดเล็กๆน้อยๆหญิงคนนี้ก็จะดุด่าและตีเขาทำให้กำพร้ารู้สึกเศร้าและโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนไม่มีใครเข้าใจความทุกข์ของเขาวันหนึ่งกำพร้านั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งนาเขาร้องไห้ด้วยความเหนื่อยล้าและหิวโหยน้ำตาไหลรินลงบนหน้าเขาเงยมองท้องฟ้าและพูดกับตัวเองว่าทำไมชีวิตเราต้องลำบากแบบนี้พ่อแม่ก็ไม่มีญาติก็ยังรังแกเราอีกทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนว่าเป็นเสียงพูดแล้วก็มีเสียงดังขึ้นว่าเจ้าอย่าร้องไห้เลยเราจะอยู่กับเจ้าเองกำพร้าตกใจลุกขึ้นมองรอบๆแต่เขาไม่เห็นมีใครจนกระทั่งเขาเหลือบไปที่เงาของต้นไม้แล้วก็เห็นเด็กโปร่งใสลอยอยู่เหนือพื้นมีรอยยิ้มอ่อนโยนและดวงตาใสเหมือนน้ำค้างเจ้าคือใครกำพร้าถามเราเป็นเพื่อนของเจ้าเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเจ้าผีไม้ตอบด้วยเสียงแผ่วเบาแม้ไม่เข้าใจทั้งหมดแต่กำพร้าก็รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยครั้งแรกในชีวิตเขานั่งลงข้างผีไม้และพูดคุยด้วยความรู้สึกไม่โดดเดี่ยวแล้วผีไม้ก็ได้เล่าให้กำพร้าฟังว่าอดีตชาติกำพร้าเคยเป็นเพื่อนที่เคยปกป้องและช่วยเหลือเขาด้วยกุศลที่มีจึงทำให้กำพร้าได้มาเกิดเป็นมนุษย์แต่การช่วยเหลือของกำพร้าในอดีตนั้นได้ทำให้บางชีวิตต้องลำบากมันเลยได้ส่งผลให้กำพร้าต้องเกิดมาอาภัพในชาตินี้ดังนั้นผีไม้จึงไม่ยอมไปเกิดเขาสิงสถิตในต้นไม้แห่งนี้เพื่อรอช่วยเหลือกำพร้านั่นเองจากวันนั้นเป็นต้นมากำพร้าก็ไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไปเพราะผีไม้ได้เข้ามาเป็นเพื่อนแท้คอยอยู่เคียงข้างและช่วยเหลือเขาในทุกความลำบากตั้งแต่วันที่กำพร้าได้พบผีไม้ชีวิตของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปแม้ว่าจะยังคงถูกญาติผู้หญิงใจร้ายสั่งให้ทำงานหนักเหมือนเดิมแต่ตอนนี้เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปผีไม้มีพลังลึกลับเล็กน้อยที่คอยช่วยกำพร้าเช่นเวลาต้องแบกน้ำหนักมากผีไม้จะช่วยให้เขาเบาลงเวลาต้องเก็บผักหรือผลไม้จากต้นสูงผีไม้ลอยขึ้นไปหยิบให้เวลาญาติทำโทษผีไม้ก็อาศัยกลอุบายเล็กๆทำให้โทษนั้นกลับไปถึงผู้รังแกเช่นทำให้ไม้ล้มหรือเข้าของหล่นวันหนึ่งญาติผู้หญิงสั่งให้กำพร้าไปเก็บผลไม้จากต้นสูงกลางสวนกำพร้าปีนขึ้นไปอย่างกลัวๆแต่เมื่อถึงกิ่งสูงผีไม้ลอยขึ้นไปช่วยชี้ทางและคอยประคองไม่ให้เขาตกอย่ากลัวนะเราอยู่กับเจ้าผีไม้พูดด้วยเสียงอ่อนโยนกำพร้ารู้สึกอบอุ่นและค่อยๆปีนขึ้นไปเก็บผลไม้ได้เต็มตะกร้าเมื่อเขากลับถึงบ้านญาติก็ไม่เข้าใจว่าผลไม้เต็มตะกร้ามาได้อย่างไรแต่กำพร้าเพียงยิ้มอย่างเงียบๆเพราะรู้ว่ามีเพื่อนแท้ที่คอยช่วยเหลือเขาอยู่ผีไม้ยังสอนให้กำพร้ารู้จักความอดทนความซื่อสัตย์และเมตตาต่อผู้อื่นแม้ในยามที่ชีวิตยากลำบากจากวันนั้นเป็นต้นมากำพร้าเริ่มเรียนรู้ว่าแม้ชีวิตจะมีความทุกข์แต่ถ้าไม่ยอมแพ้และมีเพื่อนที่ดีคอยช่วยเหลือทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้วันหนึ่งหมู่บ้านของกำพร้าประสบปัญหาฝนแล้งทำให้ข้าวในนาเริ่มเหี่ยวเฉาญาติผู้หญิงใจร้ายสั่งให้กำพร้าไปเก็บข้าวจากนาไกลๆซึ่งอยู่ปลายหมู่บ้านทางทิศตะวันออกเมื่อกำพร้าเดินทางไปถึงทุ่งนาเขาก็พบว่านาเต็มไปด้วยหมาป่าฝูงใหญ่ที่ออกหากินกลางวันกำพร้ากลัวใจสั่นและเกือบวิ่งหนีแต่ทันใดนั้นผีไม้ปรากฏตัวจากเงาไม้ข้างทางแล้วก็เอ่ยขึ้นว่าอย่ากลัวไปเลย
เราจะช่วยเจ้าผีไม้ชี้ทางเดินที่ปลอดภัยและใช้เวทมนต์ลึกลับเล็กน้อยทำให้หมาป่าไม่สามารถเข้าใกล้กำพร้าได้กำพร้าจึงสามารถเดินผ่านนาไปเก็บข้าวเต็มตะกร้าได้อย่างปลอดภัยเมื่อกลับถึงบ้านญาติผู้หญิงไม่เข้าใจว่ากำพร้าเอาข้าวมาได้อย่างไรแต่กำพร้าเพียงยิ้มอย่างสงบเขารู้ว่าแม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ความกล้าหาญและเพื่อนแท้จะช่วยให้ผ่านพ้นได้หลังจากวันนั้นชาวบ้านเริ่มสังเกตเขาอาจเป็นเพียงเด็กกำพร้าแต่มีความฉลาดและใจดีพวกเขาเริ่มให้ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆและบางคนก็เริ่มสงสารกำพร้ากำพร้าเองเริ่มเรียนรู้ว่าแม้เขาไม่มีพ่อแม่ไม่มีทรัพย์สินแต่ความกล้าหาญความอดทนและความเมตตาทำให้เขามีคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใดชีวิตของกำพร้ายังคงเต็มไปด้วยความยากลำบากญาติผู้หญิงใจร้ายไม่เคยลดความรุนแรงเธอสั่งให้กำพร้าทำงานหนักยิ่งขึ้นเช่นยกฟืนหนักข้ามแม่น้ำเก็บผลไม้จากต้นสูงที่มีหนามแหลมและตักน้ำจากบ่อน้ำลึกทุกครั้งที่กำพร้าหลมผีไม้ก็จะปรากฏออกมาช่วยประคองเขาไม่ให้ตกน้ำชี้ทางให้ปีนต้นไม้ปลอดภัยและบอกเคล็ดลับทำงานให้เบาลงกำพร้าเรียนรู้ว่าความอดทนและความภาคเพียรสำคัญกว่าการมีแค่ความแข็งแรงเพียงอย่างเดียววันหนึ่งญาติผู้หญิงสั่งให้เขาแบกฟืนไปขายที่ตลาดไกลๆกำพร้าเดินลำพังด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่เมื่อเจอฝนตกหนักผีไม้ลอยเข้ามาและช่วยสร้างทางเดินแห้งให้กำพร้าสามารถไปถึงตลาดและขายฟืนได้สำเร็จหลังจากวันนั้นชาวบ้านเริ่มเห็นความอดทนและความสามารถของกำพร้าพวกเขาเริ่มยกย่องและให้ความช่วยเหลืออย่างเงียบๆแม้ว่าญาติจะยังคงรังแกก็ตามกำพร้าเติบโตขึ้นพร้อมกับความอดทนความซื่อสัตย์และความเมตตาที่ผีไม้คอยสอนเขาไม่เพียงเอาตัวรอดแต่ยังเรียนรู้ที่จะมีน้ำใจต่อผู้อื่นแม้ชีวิตจะยากลำบากเพียงใดเวลาผ่านไปหลายปีกำพร้าเติบโตเป็นชายหนุ่มหน้าตาเรียบง่ายแต่ดูเข้มแข็งดวงตาของเขายังคงใสและอ่อนโยนเช่นเมื่อเป็นเด็กผีไม้ยังคงอยู่เคียงข้างคอยให้คำปรึกษาและช่วยเหลือในยามจำเป็นมาวันหนึ่งขณะที่กำพร้าเดินทางไปยังทุ่งนาเพื่อช่วยชาวบ้านก็เกิดฝนตกหนักขึ้นเขาได้หลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่และก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อจำปากำลังวิ่งหลบฝนอยู่ใกล้ๆจำปาเป็นหญิงสาวที่สวยงดงามดวงตาเปล่งประกายเหมือนดวงจันทร์เต็มดวงผิวเนียนละเอียดเหมือนหยาดน้ำค้างกำพร้าใจเต้นแรงแต่ยังคงเกรงใจจึงเอ่ยทักไปว่าเจ้าจะไปไหนหรือฝนตกหนักขนาดนี้เดี๋ยวก็จะเปียกหมดหรอกจำปายิ้มและกล่าวอย่างสุภาพว่าข้ากำลังกลับบ้านแต่ฝนตกหนักเกินไปข้าไม่กล้าไปคนเดียวกำพร้าเสนอให้จำปาหลบฝนใต้ต้นไม้เดียวกันเขาและจำปาเริ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตกำพร้ารู้สึกว่าใจของเขาอบอุ่นและสงบครั้งแรกที่มีใครเข้าใจเขาและจำปาก็ประทับใจความสุภาพและความมีน้ำใจของกำพร้าหลังจากฝนหยุดทั้งสองเดินกลับหมู่บ้านด้วยกันกำพร้าได้รับรู้ว่าจำปาเป็นลูกสาวของชาวนาใหญ่ในหมู่บ้านเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและมีน้ำใจต่อผู้คนต่อมากำพร้าและจำปาก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นถึงแม้กำพร้าจะไม่มีเงินทองอะไรแต่ด้วยความกล้าหาญความอดทนและความเมตตาจึงทำให้พ่อของนางจำปาไม่ได้รังเกียจหรือเหยียดหยามเขาแต่ช้ำยังเคารพและให้เกียรติเขามากกว่าไม่นาน
ชาวบ้านก็เริ่มพูดถึงหนุ่มกำพร้าว่าเป็นชายหนุ่มที่ไม่เพียงแข็งแรงแต่ยังมีจิตใจที่ดีและที่สำคัญมีความกล้าหาญและมีมิตรภาพแท้จากผีไม้ด้วย เมื่อข่าวความงดงามและความฉลาดของจำปาแพร่ไปถึงเจ้าเมืองผู้มั่งคั่งแต่จิตใจเป็นคนขี้อิจฉาเขาจึงอยากครอบครองและอยากได้จำปามาเป็นหญิงของตนเจ้าเมืองจึงมีคำสั่งให้คนสนิทไปสู่ขอนางจำปาเข้ามาอยู่ในเมืองแต่พ่อของนางกลับปฏิเสธจึงทำให้พระยาเจ้าเมืองโกรธมากแล้วท้าพนันกับพ่อของจำปาว่าถ้าแกอยากปกป้องลูกสาวของแกก็จงนำไก่ชนมาสู้กับไก่ชนของข้าถ้าแกปฏิเสธหรือชนแพ้นางจำปาต้องตกเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียวเมื่อเป็นเช่นนั้นพ่อของจำปาก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากกำพร้ากำพร้าเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะจำปาก็เป็นคนที่กำพร้าสนิทและให้ความเคารพต่อจิตใจอันบริสุทธิ์ของนางต่อมาเจ้าเมืองได้จัดการแข่งขันเพื่อชิงตัวจำปาหลายรูปแบบวันแรกมีการแข่งขันชนไก่เจ้าเมืองได้ส่งนักสู้ฝีมือดีพร้อมไก่ฝึกฝนพิเศษสวนกำพร้าเองก็มีแค่ไก่เพียงตัวเดียวแต่ได้รับคำแนะนำจากผีไม้ได้สอนให้กำพร้าสังเกตพฤติกรรมของไก่คู่ต่อสู้กำพร้าจึงควบคุมไก่ของตนให้นิ่งและตั้งรับก่อนโจมตีเมื่อไก่คู่ต่อสู้พุ่งเข้ามากำพร้าให้ไก่หลบและสวนกลับด้วยจังหวะพอดีผลลัพธ์ไก่ของกำพร้าชนะอย่างงดงามแต่ไม่ได้ทำร้ายไก่เจ้าเมืองมากเกินไปแสดงถึงความฉลาดและความเมตตาชาวบ้านที่ชมการแข่งขันต่างก็ตะลึงและเริ่มให้กำลังใจกำพร้าถึงจะแพ้แต่เจ้าเมืองก็ยังไม่ยอมให้เอาวัวมาชนกันก่อนวันต่อมาการแข่งขันครั้งที่2เป็นการชนวัวเจ้าเมืองได้นำวัวขนาดใหญ่และแข็งแรงที่สุดมากำพร้าใช้ความชำนาญในการเลี้ยงวัวและความรู้จักผีไม้เขาเลือกวัวที่มีความว่องไวและฝึกให้หมุนตัวหลบจังหวะพุ่งของคู่ต่อสู้ขณะการแข่งขันวัวของกำพร้าใช้ความเร็วและไหวพริบพุ่งชนวัวคู่ต่อสู้ได้อย่างแม่นยำผลลัพธ์วัวของกำพร้าชนะวัวเจ้าเมืองอีกครั้งทำให้ชาวบ้านต่างชื่นชมในความสามารถของเขาถึงจะแพ้อีกแต่เจ้าเมืองก็ยังไม่ยอมต่อไปเป็นการล่าสัตว์ในป่าการแข่งขันครั้งที่3คือการล่าสัตว์ในป่าเจ้าเมืองวางกับดักและเอากลุ่มนักล่าที่เก่งที่สุดมาแต่กำพร้าใช้ความรู้ทางป่าและการเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบผีไม้คอยชี้ทางและเตือนจุดอันตรายเช่นหนามแหลมบ่อโคลนกับดักและสัตว์ดุร้ายกำพร้าสามารถล่าสัตว์ครบตามเงื่อนไขการแข่งขันทั้งหมดโดยไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมเกินไปผลลัพธ์เจ้าเมืองพยายามใช้กำลังแต่กำพร้าใช้ความฉลาดและไหวพริบทำให้ชนะการแข่งขันอย่างสมบูรณ์แบบทุกครั้งที่เจ้าเมืองพยายามเอาชนะกำพร้าเขาก็จะล้มเหลวเพราะความกล้าหาญความฉลาดและความช่วยเหลือจากผีไม้ชาวบ้านเริ่มเห็นว่ากำพร้าไม่ธรรมดาและเจ้าเมืองไม่สามารถเอาชนะเขาได้ไม่ว่าจะทำวิธีใดก็ตามทั้งแพ้อย่างอับอายและทั้งเอาเปรียบกำพร้าต่างๆนานาแต่เจ้าเมืองก็ยังไม่ยอมหวังอยากครอบครองตัวจำปาไม่ว่าทางใดด้วยความมั่นใจในกำลังและช้างทรงพลังของตนเจ้าเมืองจึงจัดการชนช้างครั้งที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเจ้าเมืองนำช้าง5 เชือกขนาดใหญ่ฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเตรียมล้อมกำพร้าและช้างของกำพร้ามีเพียงเชือกเดียวเจ้าเมืองประกาศเสียงดังก้องผู้ใดชนะจะได้หญิงงามเป็นของตนชาวบ้านต่างก็ผวาและหวาดกลัวเกรงว่าคราวนี้กำพร้าอาจจะเสียชัยเป็นแน่แต่กำพร้าเพียงยืนสงบเขามองไปที่ช้างคู่ใจของตน
ซึ่งแม้จะตัวเดียวแต่เชื่อใจได้ผีไม้ลอยเข้ามาข้างๆเจ้าต้องใช้ไหวพริบไม่ใช่กำลังเพียงอย่างเดียวจงคิดเหมือนน้ำไหลรอบอุปสรรคไม่พุ่งชนตรงๆช้างทั้ง5ของเจ้าเมืองพุ่งเข้าหาช้างของกำพร้าอย่างดุร้ายเสียงคำรามและฝุ่นลอยสูงกำพร้าใจเย็นเขาสั่งให้ช้างหมุนตัวหลบการพุ่งของคู่ต่อสู้ใช้ความเร็วและความว่องไวของช้างตัวเดียวหลบช่องว่างระหว่างช้าง5 เชือกช้างของกำพร้าใช้งาและเท้าเพื่อเบี่ยงแล้วพุ่งสวนในจังหวะพอดีแม้ช้างเจ้าเมืองพยายามล้อมและรุมแต่กำพร้าใช้กลยุทธ์น้ำไหลพุ่งหลบทีละตัวทำให้ช้างของเจ้าเมืองชนกันเองหลายเชือกความตื่นเต้นถึงจุดสุดยอดเมื่อช้างคู่ของกำพร้าสวนกลับและพุ่งชนช้างตัวใหญ่ที่สุดของเจ้าเมืองทำให้ช้างนั้นถอยและเสียสมดุลในที่สุดช้างของกำพร้าก็สามารถเอาชนะช้างทั้ง5 เชือกได้แม้มีเพียงตัวเดียวเจ้าเมืองตะลึงและอับอายชาวบ้านปรบมือและตะโกนให้กำลังใจกำพร้าจำปายิ้มด้วยความชื่นชมในความกล้าหาญและไหวพริบของเขากำพร้าไม่เพียงเอาชนะด้วยกำลังแต่เอาชนะด้วยไหวพริบความอดทนและความร่วมมือจากผีไม้จากวันนั้นชื่อเสียงของกำพร้าได้แพร่ไปทั่วหมู่บ้านและหลายเมืองทำให้กำพร้ากลายเป็นคนที่ชาวบ้านและคนทั้งหลายต่างก็ยกย่องให้ความเคารพหลังจากพ่ายแพ้ในการชนช้างครั้งใหญ่เจ้าเมืองยอมไม่ได้เขาเริ่มวางแผนลับครั้งสุดท้ายเพื่อหวังชิงตัวจำปาด้วยวิธีการกลุ่มโจรเจ้าเมืองสั่งให้คนสนิทปลอมตัวเป็นพ่อค้าและชาวบ้านแอบนำกับดักและสิ่งล่อเพื่อแยกกำพร้าออกจากจำปามีการล่อช้างของกำพร้าให้ตกหลุมวางกับดักในป่าเพื่อขัดขวางทางเดินใช้คนสนิทปลอมตัวหลอกล่อจำปาให้ไปที่เมืองแต่กำพร้าและผีไม้ก็รู้ทันเจ้าอย่าใจร้อนแม้จะเป็นกับดักเราต้องใช้ไหวพริบและสติผีไม้เตือนการวางแผนของกำพร้าปรับช้างให้ระวังกับดักใช้ความเร็วและหมุนตัวหลบหลุมการสังเกตกำพร้าใช้สายตาและความช่างสังเกตของผีไม้มองเห็นพ่อค้าและคนสนิทปลอมตัวกลยุทธ์ล่อกลับเขาใช้ช้างและกับดักเล็กๆให้ผู้ลอบทำแผนตกหลุมและเสียสมดุลจำปาเห็นความกล้าหาญและไหวพริบของกำพร้านางยิ่งเชื่อใจและยิ่งประทับใจในตัวเขากำพร้าไม่เพียงเอาชนะด้วยกำลังแต่เอาชนะด้วยไหวพริบความอดทนและความร่วมมือของผีไม้ทั้งหมดผู้ลอบทำแผนลับถูกจับได้และถูกชาวบ้านประณามจำปาปลอดภัยและชาวบ้านยกย่องกำพร้าเป็นวีรบุรุษผู้ปกป้องหญิงงามกำพร้าเรียนรู้ว่าการเอาชนะไม่ได้อยู่ที่กำลังเพียงอย่างเดียวแต่ต้องมีความฉลาดความอดทนและเพื่อนแท้คอยช่วยเหลือหลังจากผ่านการทดสอบและการชิงตัวที่อันตรายทั้งหมดกำพร้าและจำปาก็ได้กลับมายังหมู่บ้านกำพร้าไม่เพียงเป็นวีรบุรุษแต่ยังเป็นชายหนุ่มที่อ่อนโยนและมีน้ำใจจำปาเป็นหญิงสาวที่ฉลาดและงดงามทั้งคู่ช่วยเหลือชาวบ้านทำงานร่วมกันและสร้างความสุขให้ชุมชนชาวบ้านต่างยกย่องกำพร้าเป็นวีรบุรุษและยังชื่นชมจำปาในความกล้าหาญและความฉลาดของนางพวกเขาสอนชาวบ้านเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันอย่างมีน้ำใจช่วยดูแลผู้ยากไร้และเด็กกำพร้าผีไม้ยังคงอยู่เคียงข้างกำพร้าคอยให้คำปรึกษาและสนับสนุนทั้งคู่เจ้าเมืองพยายามหลายครั้งก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจจำปาได้และชาวบ้านก็ปกป้องทั้งสองไม่ให้เจ้าเมืองรังแกอีกเรื่องราวนี้ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเชื่อว่าความกล้าหาญความฉลาดและความซื่อสัตย์จะทำให้เอาชนะกำลังและความอยากครอบครองได้เสมอเจ้าเมืองยังอิจฉากำพร้าไม่ยอมแพ้แม้จะพ่ายแพ้หลายครั้งก็ตามเขาตัดสินใจวางแผนครั้งสุดท้าย
ว่าจะต้องจัดการด้วยตัวเอง เขาขึ้นช้างตัวใหญ่ของตนมุ่งไปยังหมู่บ้านประกาศว่าครั้งนี้จะไม่มีใครขัดขวางอีกต่อไปจำปาต้องมาเป็นของข้ากำพร้าเห็นเหตุการณ์ทันทีเขาพร้อมช้างคู่ใจและมีผีไม้อยู่เคียงข้างการต่อสู้ครั้งนี้เป็นเดิมพันที่อันตรายที่สุดเพราะเจ้าเมืองมีช้างตัวใหญ่และตัวเขาเองมีประสบการณ์ด้านการรบมาก่อนแต่กำพร้าก็ไม่หวาดหวั่นเจ้าเมืองพยายามใช้กำลังและช้างของตนพุ่งชนช้างของกำพร้าแต่กำพร้าก็ใช้ไหวพริบความชำนาญและคำแนะนำของผีไม้ควบคุมช้างให้หลบหลีกและสวนกลับการต่อสู้เต็มไปด้วยเสียงคำรามฝุ่นฟุ้งและการพุ่งชนที่รุนแรงแต่ในที่สุดเจ้าเมืองก็พลาดท่าช้างของเขาเสียการทรงตัวขณะที่เขาพยายามหลบเขาตกจากช้างกลางสนามต่อหน้าต่อตาชาวบ้านแล้วก็ถูกช้างของตนเองเหยียบสิ้นใจในที่สุดหลังเหตุการณ์นั้นพ่อของจำปาจึงได้พูดกับลูกสาวของตนว่าไม่มีใครคู่ควรและปกป้องเจ้าได้ดีเท่ากับกำพร้าคนนี้อีกแล้วจากนั้นกำพร้าและจำปาก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขมีผีไม้คอยให้คำปรึกษาและปกป้องทั้งคู่จากอันตรายใดๆทุกแห่งต่อมากำพร้าได้กลายเป็นผู้นำของหมู่บ้านจำปาและผีไม้ยังคงอยู่เคียงข้างเขาได้มาสร้างหมู่บ้านชาวบ้านต่างก็มีความสุขและหมู่บ้านกลับมาสงบตลอดไป